ပေးကြပါတယောက်မဲ့သူပုဂ္ဂိုလ်ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายฝ่ายต่างจับตาสถานการณ์การสู้รบในพม่าอย่างใกล้ชิดโดยกองกำลังผสมฝ่ายกะเหรี่ยงเข้ารุกคืบโจมตีทหารพม่าในหลายพื้นที่ทำให้มีผู้หนีภัยสงครามจำนวนมากหนีตายข้ามมายังฝั่งไทยขณะที่ในบ้านเราก็มีการตัดสินคดีความที่เกี่ยวกับสถานการณ์ในพม่าเช่นเดียวกันโดยเมื่อวันที่ 23 เมษายนที่ผ่านมาศาลแขวงพระนครใต้นัดฟังคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ในคดีของวิชภัทรแนวร่วมม็อบ3นิ้วจากกลุ่มวีวอลันเทียวัย 24 ปีซึ่งถูกฟ้องในข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินและพรบโรคติดต่อเหตุจากการร่วมชุมนุม Stand with Myanmar เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 64 ณ สถานทูตพม่าประจำประเทศไทยถนนสาทรเหนือเพื่อต่อต้านการรัฐประหารของพลเอกอาวุโสมินอองไลน์โดยศาลอุทธรณ์พิพากษายืนตามศาลชั้นต้นคือให้ยกฟ้องข้อหาตามพรกฉุกเฉินแต่เชื่อว่าจำเลยทราบประกาศให้ยุติการชุมนุมจากเจ้าหน้าที่แล้วแต่ไม่ทำตามคำสั่งที่อ้างว่าไม่ได้ยินประกาศเป็นการกล่าวอ้างที่ไม่น่าเชื่อถือจำเลยมีความผิดฐานฝ่าฝืนพรบโรคติดต่อลงโทษปรับ 10,000 บาทแต่ให้แก้เป็นการปรับพินัยเนื่องจากพรบการปรับพินัยมีผลบังคับใช้แล้วสำหรับเหตุการณ์ในคดีนี้เกิดขึ้นภายหลังมีการรัฐประหารในประเทศพม่าช่วงเช้าของวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 64 ต่อมาในวันเดียวกันเวลาประมาณ 15:30 นาทีกลุ่มผู้ชุมนุมชาวพม่าและคนไทยบางส่วนออกมาชุมนุมต่อต้านการรัฐประหารที่บริเวณหน้าสถานเอกอัครราชทูตพม่าในวันเกิดเหตุผู้กำกับการสน.ยานาวาซึ่งถูกแต่งตั้งเป็นเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อประกาศให้ยุติการชุมนุมในเวลา 16:16 นาทีผู้ชุมนุมได้ทยอยแยกย้ายกลับแต่ยังมีกลุ่มกาดเหลืออยู่บางส่วนจนเวลา 17 นาฬิกาเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดควบคุมฝูงชนพร้อมโล่และกระบองได้นำกำลังเข้าสลายการชุมนุมโดยเดินตั้งแถวเข้าไปยังพื้นที่ที่ผู้ชุมนุมที่ยังรวมตัวกันอยู่จึงเกิดการปะทะกันกับเจ้าหน้าที่ต่อมาเวลา 17:20 นาทีพบว่ามีผู้ถูกจับกุมทั้งสิ้น3 รายโดยรายหนึ่งเป็นประชาชนที่มาร่วมชุมนุมและอีก2 รายเป็นทีมกาดของกลุ่มวีโวซึ่งวิชภัทรคือหนึ่งในผู้ถูกจับกุมในชั้นสอบสวนวิชภัทรถูกแจ้ง2 ข้อหาได้แก่ฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินและพรบโรคติดต่อซึ่งให้การปฏิเสธข้อกล่าวหาและถูกควบคุมตัวอยู่ที่สน.ยานาวาตลอดคืนจนวันรุ่งขึ้นพนักงานสอบสวนจึงขออำนาจฝากขังที่ศาลแขวงพระนครใต้ศาลมีคำสั่งอนุญาตให้ฝากขังทนายความจึงยื่นคำร้องขอประกันตัวศาลก็มีคำสั่งอนุญาตให้ประกันตัวโดยไม่ต้องวางหลักทรัพย์หลังจากอัยการมีคำสั่งฟ้องต่อศาลแขวงพระนครใต้และคดีเสร็จสิ้นการสืบพยานเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 65 ศาลชั้นต้นได้พิพากษายกฟ้องในข้อหาตามพรกฉุกเฉินแต่ลงโทษปรับตามพรบโรคติดต่อเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาทเนื่องจากเห็นว่าจำเลยฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงานควบคุมโรคซึ่งในวันดังกล่าววิชภัทรได้จ่ายค่าปรับทั้งสิ้น 9,500 บาทเนื่องจากถูกคุมขังไป1 วันระหว่างถูกจับกุมจึงหักค่าปรับไป500 บาทกระทั่งล่าสุด 23 เมษายน 67 วิชภัทรเดินทางมายังห้องพิจารณาคดีที่ 7 เพื่อฟังคำพิพากษาตามนัดหมายมีใจความสำคัญโดยสรุปว่าพิเคราะห์แล้วเห็นว่ามีรายงานว่ามีรถยนต์เจ้าพนักงานที่ติดลำโพงซึ่งเป็นรถคันเดียวกับที่ผู้กำกับการสน.ยานาวาประกาศให้ยุติการชุมนุมจอดอยู่ไม่ไกลกับรถกระบะคันสีแดงที่จำเลยยืนอยู่อีกทั้งยังมีลำโพงขนาดใหญ่2 ตัวหันไปทางผู้ชุมนุมและจำเลยน่าเชื่อว่าจำเลยทราบประกาศของเจ้าพนักงานแล้วแต่ไม่ได้ทำตามคำสั่งที่อ้างว่าไม่ได้ยินประกาศนับว่าเป็นการกล่าวอ้างลอยๆไม่น่าเชื่อถือพยานโจทย์รับฟังได้ว่าจำเลยกระทำการความผิดฝ่าฝืนดำเนินการใดๆที่อาจก่อให้เกิดสภาวะไม่ถูกสุขลักษณะและอาจเป็นเหตุให้โรคติดต่ออันตรายและโรคระบาดแพร่ออกไปตามพรบโรคติดต่อที่ศาลชั้นต้นพิพากษามาศาลอุทธรณ์เห็นพ้องด้วยอุทธรณ์ของจำเลยจึงฟังไม่ขึ้นพิพากษาให้จำเลยมีความผิดตามพรบโรคติดต่อพ.ศ. 2558 มาตรา 34 วรรค 1 อนุ 6 และมาตรา 51 ให้ปรับเป็นพินัย 10,000 บาทนอกจากนี้ให้เป็นไปตามศาลชั้นต้นหลังจากที่ศาลอ่านคำพิพากษาเสร็จสิ้นแล้ววิชภัทรได้ลงไปดำเนินการเรื่องค่าปรับพินัยแต่เนื่องจากจำเลยได้ชำระค่าปรับไว้แล้วต่อศาลชั้นต้นในชั้นอุทธรณ์จึงไม่ต้องชำระค่าปรับอีกมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ